ชมและเพื่อนๆที่เข้ามานะคะมือนี้ปิวสิมารีวิวของจ้าของเล่นไม้ของลูกปิวจ้าคายักอย่างเนี่ยคายักคือเรือของเล่นจ้าของมือสองจากเว็บไซต์คาจีนะจ้าเนี่ยซื้อประมาณเท่าไหร่455 เหรียญเลยจ้าเอา23-24 คู่จ้าตกเป็นเงินไทยกับประมาณ10,000กับประมาณ400-500 บาทเนี่ยจ้าของมือสองจ้านี่ก็มีอันนี้แถมให้พร้อมเสื้อเนี่ยลมชูชีพดิเนี่ยเสื้อกันน้ำจ้านี่กันน้ำลมชูชีพอันนี้แนวพายมันดิจ้าแนวพายเนี่ยมันมีอันนี้อยู่ติดล็อกไปวันนี้ปิวสิเอามาใส่เบิ้งให้มันติดกันแล้วเบิ้งไก่ใจจ้านี่เห็นมั้จ้าเอามาเบิ้งไก่จ้านี่เห็นแล้วนี่ค่ะอันนี้เขาอีกอย่างว่าปิวลืมมันเนี่ยไลท์แจ็คเก็ตเขาอีกอย่างพวกนี้แหละอยู่บนไซส์เขามาเบิ้งพอเบิ้งปิวสิเลนเป็นมั้งจ้าเนี่ยนี่ค่ะเลื่อนได้เห็นบ่อันนี้เลื่อนได้แบบไหนพวกเบิ้งจ้านี่เลื่อนได้หัดก่อนปิวหัดก่อนจ้าเนี่ยห้องหนูสาวปิวจ้าเนี่ยปิวประกาศเล่นได้นั่นปิวประกาศลงไปเล่นน้ำคลองน้ำมาหนองบึงจ้าเนี่ยค่ะเดี๋ยวเตรียมโต๊ะไปเล่นในน้ำจ้าเดี๋ยวพอกันไหมจ้าบายจ้ามานี่มาเบิ้งหนองน้ำปิวสิเอาเรือหน่อยไปเล่นจ้าวันเนี้ยก่อนฮัดเล่นนี่ก้อนจ้าหนองน้ำนี่เนี่ยเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะละลายตอนช่วงวินเตอร์จ้าเนี่ยเดี๋ยวเบิ้งมันติดหญ้าติดผือติดอันนี้ว่าจ้าปิวมาหัดเล่นก้อนจ้านี่หนองน้ำน้อยๆเนี่ยหนองบวกหนองน้ำดีนะทีบ่งัวบักมากินมาเล่นน้ำนี่จ้าเนี่ยน้อยอันที่จริงลูกปิวซื้อมาเล่นกับหมู่เพิ่นจ้าไปเล่นยุบบึงยุบแม่น้ำจ้ายุบน้ำบึงทะเลสาบบ้านนี่จ้าค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งว่าปิวสิเล่นได้บ่จ้าตามมาค่ะ
จ้ามาเบิ่งดอกกุหลาบบานปิวจ้านี่